ก็คลองนี้เนี่ยคลองระบายน้ำลงทะเลเส้นนี้ที่เรียกว่าเดรนหรือD9เนี่ยเส้นนี้เมื่อปีที่แล้วก็มาพบว่ามีน้ำท่วมมากทางกรมชลประทานก็คิดโครงการนี้ขึ้นมารัฐบาลก็สนับสนุนมาก็ทำไปยังไม่ทันเสร็จดีปีนี้ได้ใช้ประโยชน์แล้วแม้จะไม่ได้เดรนน้ำทิ้งไม่ได้ระบายทิ้งได้ถึง100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็สามารถช่วยระบายได้ก็ตั้งเป้าไว้เบื้องต้นประมาณ35 ล้าน35 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอันนี้ก็จะช่วยได้มากแทนที่จะปล่อยให้น้ำไหลผ่านเมืองเนี่ยก็จะถูกตัดน้ำออกมาที่เขื่อนเพชรเหนือเขื่อนเพชรออกมาแล้วก็ระบายลงไปที่ปึกเตียนระยะทางก็ไม่ไกลนัก19 กิโลเมตร19 กิโลเมตรโดยประมาณเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะมากก็จะลดความเสียหายด้านล่างได้แต่ว่าปีนี้ยังไงก็ตามนะก็เชื่อมั่นว่าระบบที่ทางกรมชลประทานเจ้าที่ทุ่มเททำงานกันเมื่อคืนก็เที่ยงคืนแล้วก็นี่ก็เพิ่งทำในระยะเวลาไม่กี่วันเนี่ยก็เป็นมืออาชีพความเป็นมืออาชีพของเจ้าที่เราเนี่ยก็เตรียมการล่วงหน้าเห็นเหตุการณ์ก็เร่งระบายมาน้ำยังขุ่นชัดเจนเลยครับเนี่ยแต่ก็จะช่วยคนเพชรบุรีตอนล่างได้เป็นอย่างดีครับ